สามสาวปุยฝ้ายปลายฝนแล้วก็ตุ๊ดตู่สีดำนั่นตุ๊ดตู่ด่างขาวดำด่างขาวดำนั่นก็คือปลายฝนส่วนคนนี้ฝ้ายปุยฝ้ายจะพากันไปไหนแล้วเนี่ยฮะจะพากันไปไหนพากันไปไหนคะจะพากันไปไหนคะมาอยู่ที่เดิมจะพากันไปไหนเอ่ยตุ๊ตู่ทำอะไรฝ้ายอย่าข่มเหงน้องชอบข่มเหงน้องจริงๆนั่นเธอเนี่ยฝ้ายหันหน้ามาโดนดุใช่ไหมนี่รู้ว่าข่มเหงน้องดูสิดูทำหน้ารู้เลยโน่นนางฝนเห่าอะไรก็ไม่รู้ใครผ่านไปผ่านมาเห่าอย่างเดียวฝ้ายเธอจะรู้ภาษามากเกินไปแล้วนะไม่ได้ดุสักหน่อยฝ้ายเธอไม่ได้ดุสักหน่อยเลยนางฝนก็จะเป็นฝนดูหน้าตุ๊ตู่ไปเช็ดขี้ตาให้เนาะพี่หน่อยไปตุ๊ตู่ไม่ไปเลยตุ๊ตู่หนูทำอะไรหาที่นอนเหรอเอาฝ้ายเมื่อกี้ฝ้ายทำอะไรน้องข่มเหงแต่น้องหูว่าเจ้าของผิดบ่หันมาเลยบ่หันมาหาเลยเอาคนสวยมาละจะทำอะไรจะคอยกินหนมเหรอยังไม่ถึงเวลาฝ้ายคุณทำอะไรฝ้ายหันหน้ามาหน่อยฝ้ายอะไรน่าสนใจอยู่ในบ้านตุ๊ตู่ไม่สนใจใครเลยนอนลูกเดียวสาวฝ้ายสาวฝนหันหน้ามาหน่อยฝนแป๊บเดียวฝ้ายไม่ได้ดูไม่ได้ดูสักหน่อยไม่ได้ว่าให้นะว่ารังแกน้องนะฝ้ายเธอจะเอาอะไรไม่ได้ดุให้ก็หันหน้ามาหน่อยสิคะเอาไม่หันเหรอเอาพอแค่นี้แหละ